เส้นทางชีวิตมันไม่มีหรอกเส้นชัยมันมีแต่เดินไปเรื่อยๆจนหมดลมหายใจจงอย่าไปโฟกัสปลายทางให้มากเลยค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบมีความสุขกับทุกวันในแบบเรานี่แหละดีที่สุดแล้วทำทุกวันให้ดีอะไรที่ใช่ถึงเวลามันก็มาเองอะไรที่ไม่ใช่ดิ้นรนให้ตายก็อาจไม่ได้มาครอบครองนะมีความสุขนะตอนนี้ดีที่สุดแล้ว